สีคุณฟังผมก่อนสิสีไม่ฟังอะไรทั้งนั้นทุกคนที่สีรับทั้งคุณทั้งพ่อสีที่แต่โกหกหลอกลวงสีทั้งนั้นน่ะผมขอโทษที่ผมโกหกคุณเนี่ยเพราะหน้าที่ผมไม่ต้องทำอย่างนั้นน่ะแต่ความรักที่ผมมีต่อคุณน่ะมันมีแต่ความจริงไม่มีคำโกหกอะไรในนั้นเลยนะสีไม่สีไม่อยากฟังอะไรอีกแล้วเอาไปเอาไปได้ถ้าคุณไม่ฟังอ่ะอย่างน้อยคุณต้องดูให้เห็นกับตาท่านุ่งสมพี่ชายนางชิโลที่คุณพามันมาทำไมเนี่ยโอ้โหนี่หุบปากไปเลยนะเจ้าไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังพูดอยู่กับใครท่านุ่งสมใจเย็นหน่อยครับยังไงเราต้องการความช่วยเหลือจากสีนะครับก็สิ่งที่ชิโร่พยายามจะบอกคุณมาตลอดไงสิเอาล่ะทีนี้ก็ได้เห็นแล้วนะว่าอะไรคือเรื่องจริงจงตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจฟังให้ดีก็แล้วกันเข้าใจถ้าเกิดมาที่ใครจะพาหัวใจให้ตามพาชิโร่เป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์ห้ามไม่ให้เราแต่งงานกันเขาไม่ใช่คู่พรหมลิขิตหรอก็ใช่นะสิถ้าเจ้าสองคนได้แต่งงานกันเนี่ยนะสุดท้ายก็ต้องเลิกลาต่างคนก็ต่างเจ็บนี่ชิโร่เขาลงมาช่วยเนี่ยเพราะเขาสงสารนะรู้ไหมและไอ้ที่เขาลงมาช่วยเนี่ยมันผิดกฎสวรรค์เลยโดนสาปให้ลงมาเป็นมนุษย์นี่ไงเราตอนเนี้ยก็โดนพ่อคุณจับตัวไปด้วยอะแล้วก็ไม่รู้เอาไปไว้ไหนทางเดียวที่จะช่วยได้ก็คือต้องทำภารกิจของชิโร่ให้สำเร็จอะชิโร่จะได้กลับไปเป็นนางฟ้าเหมือนเดิมจะให้สีกลับมาคืนดีกับคุณแล้วเราแต่งงานกันเหมือนเดิมหรอคะดารันใช่จ้ะสีแต่ไม่ใช่เพื่อชิโร่อย่างเดียวนะเพื่อเราสองคนด้วยอะผมรักคุณจริงๆนะสีเราถ้าสียอมช่วยชิโร่คุณป๋าล่ะใครจะช่วยคุณป๋ากรรมใดใครก่อก็ต้องรับกรรมอ่ะก็พ่อเจ้าเนี่ยบาปหนามากต่อให้เทพบุตรอย่างเรายังช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะท่านนุ่งสมทำไมท่านพูดอย่างนี้เล่าอ้าวก็เราเป็นเทพบุตรจะให้เรามูสาได้ยังไงก็ต้องพูดความจริงดิจะให้เราพูดความจริงพอได้ละฉันไม่สนใจหรอกนะว่าชิโร่จะเป็นนางฟ้าแสนดีมาจากไหนแต่สิ่งที่ชิโร่ทำนี่ก็จนไม่เข้าเรื่องถ้าสีจะเจ็บปวดสีจะรับผิดชอบด้วยตัวสีเองไม่ใช่ใครเสนอหน้ามาทำลายงานแต่งของสีนี่แต่ที่ชิโร่เขาทำเนี่ยเพื่อต้องการจะช่วยเจ้านะแล้วฉันเคยยกมือไหว้ขอให้ชิโร่มาช่วยฉันไหมจริงกลับไม่ได้แล้วไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะต้องไปช่วยนางฟ้าจอมจุนไม่นะสีผมรักเนื้อได้โปรดเถอะผมขอร้องไม่ไปใช่ไหมได้งั้นสีไปเองเฮ้ยสีสีอะไรไหนบอกเก่งไงคุณรู้สิครับนายให้พวกผมมารับคุณปล่อยฉันนะอย่ามาถูกตัวฉันพวกผมเคยคำสั่งนายไว้ได้ครับนายให้พาคุณสีกลับบ้านฉันไม่กลับบ้านแต่พวกแกต้องพาฉันไปหาคุณป๋าไม่ต้องมาทำหน้าโง่ฉันมีเรื่องสำคัญต้องไปเตือนคุณป๋าตะลันอยู่ที่นี่จะให้ฉันบอกเขาไหมฮะสีสีเฮ้ยสีหายไปไหนแล้วอะแล้วทีนี้จะทำยังไงอะในเมื่อที่คุณสิริสุดาเป็นเบาะแสเดียวที่จะตามหาตัวชิโร่ได้อ่ะชิโร่แย่แล้วงานนี้
พี่สิฉันบอกให้พวกแกพากลับไปบ้านเสอพามาที่นี่ทำไมวะฮะคุณสี่บังคับพวกผมครับบอกมีเรื่องสำคัญจะมาเตือนท่านครับให้พามาพบท่านที่นี่ด่วนเลยครับสี่มีเรื่องต้องคุยกับคุณป๋าเรื่องสำคัญมากสี่ต้องเตือนให้คุณป๋ารู้มีอะไรคุณป๋าต้องหยุดทุกอย่างหยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ให้หมดหยุดสิป๋าไม่อยากให้สิรู้เรื่องเนี่ยเพราะแบบนี้ป๋าไม่อยากให้สิมายุ่งกับงานของป๋าและที่สำคัญป๋ามาไกลเกินกว่าที่จะอยู่ไม่ได้นะคะคุณป๋าถ้าคุณป๋าไม่กลัวตำรวจคุณป๋าก็ควรจะต้องกลัวบาปบาปที่ลูกพูดเรื่องอะไรฮะสิเห็นมากับตาแล้วนะคะคุณป๋าชิโร่เป็นนางฟ้ามีเทวดามีสวรรค์แล้วก็มีนรกจริงๆสิ่งที่เราเคยมองว่าเป็นไปไม่ได้ตอนนี้มันมีอยู่จริงๆคุณป๋ายังไม่หยุดทำบาปเวรกรรมจะไล่ตามเล่นงานคุณป๋าสิไม่อยากให้คุณป๋าตกนรกไร้สาระนี่เหรอเรื่องสำคัญที่แกจะมาเตือนฉันฉันคิดว่าแกรู้อะไรดีๆจากอดัลลันนั่นฉันถึงยอมให้แกคบกับไอ้ตำรวจนั่นคุณป๋านี่หมายความว่าตลอดมาคุณป๋าใช้สิทธิ์เป็นเครื่องมือเหรอคะฉันลงทุนไปมากแล้วต่อให้สิบเทวดาสิบยมพบาลมายืนขวางฉันก็ไม่สนเฮ้ยพากลับไปแล้วไม่ต้องปล่อยให้มาเกะกะแถวนี้อีกคุณป๋าคุณป๋าต้องเชื่อสินะหยุดทำบาปไม่งั้นคุณป๋าต้องตกนรกครับเฮ้ยคุณสิเฮ้ยอย่าครับเฮ้ยคุณสิอย่าครับอย่าเข้ามานะนี่ฉันยิงจริงๆด้วยอย่าครับอย่าครับยายสิอย่าทำอะไรโง่ๆนะเฮ้ยเฮ้ยคุณสิอย่าครับในเมื่อคุณป๋าไม่หยุดสิจะหยุดคุณป๋าเองเฮ้ยลูกสาวฉันด้วยตามไปไหนครับผู้กองสการมาถึงแล้วครับเฮ้ยโอ้ยเองชักช้าอยู่ได้ขึ้นไปขึ้นรถไปเร็วเร็วปล่อยทุกคนไปคุณหนูสิสิทิ้งปืนซะคุณสิหยุดนะครับพวกแกนั่นแหละหยุดจะเข้ามานะถ้าพวกแกทำอะไรฉันแล้วก็ที่คุณป๋าเคยส่งฉันไปเรียนยิงปืนมาฉันได้ใช้พวกแกเป็นเป้าจริงแน่เอาปืนมาเอาปืนมาชิโร่พาพวกผู้หญิงหนีไปคุณสิสนุกดีเหมือนกันนะขอรับนายท่านดูพวกมนุษย์ต่อสู้กันเนี่ยนี่แกว่าใครชนะไอ้อสูรหัวลูกโป่งผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้กับผู้ชายตัวโตอย่างนั้นได้วะข้ายืนดูความพยายามเอาตัวรอดของพวกมันแล้วข้าว่าถึงเวลาแล้วที่ข้าจะได้นางฟ้ามาเป็นเมียสักทียังไงเหรอขอรับนายท่านรัศมิชโลธรน่ะยังมีสร้อยวิเศษปกป้องกายจากพวกเราอยู่นี่ขอรับเดี๋ยวนางก็จะไม่มีแล้วเชื่อข้าสิเทวดาจะข้าข้าจะไปถ้าพ่อฉันเชื่อว่าเธอเป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์จริงๆพ่อฉันอาจจะหยุดทำบาปก็ได้ฝีมือแกเหรอชิโร่